คือไอ้เรื่องเนี้ยมันติดอยู่ในใจโยมาสักพักแล้วแบบมันจะมีวันหนึ่งที่แบบโยได้ยินเรื่องมาใช่ไหมจากโยบี้เนาะแล้วโยก็ช็อกแล้วแบบฮะอึ้งไปแป๊บหนึ่งอะแล้วก็แบบว่าทำไงดีแล้วก็คิดวนๆอะตั้งแต่วันนั้นอะจนถึงวันเนี้ยแต่ว่าโทรไปหาแม่ก็แล้วอะไรก็แล้วก็ยังแบบรู้สึกว่าติดคาแบบอยู่ในใจเราก็เลยแบบอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งไม่งั้นอะจะหยุดคิดเรื่องนี้ไม่ได้เลยอะก็เลยโอเคต้องทำอะไรสักอย่างแหละก็เลยไปทำหมวกพี่ลูกนะสวัสดีค่ะหนูแบบหนูหายใจไม่ออกคือฝุ่นเยอะมากเลยพี่วันนี้น้องไปทำงานมาน้องก็ไปช่วยคุณแม่ทำหมวกให้ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งด้วยแหละพี่ลีนน้องไหม คือน้องอะไม่อยากให้แฟนคลับอะรอนานไม่อยากให้โยบินรอนานแล้วก็แบบอยากให้แบบทุกคนส่งกำลังใจให้ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งนะคะไม่ว่าจะเป็นมะเร็งอะไรหรือว่าผู้ป่วยทุกคนที่ต้องการกำลังใจนะคะตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนแบบว่าหายไวๆนะคะคืองี้ทุกคนหนูเพิ่งตื่นแบบว่าหนูกลับมาใช่ไหมแล้วก็ยังไม่ได้คือเป็นฟีลแบบไม่กินข้าวแล้วอะแต่ว่ามาถึงปุ๊บตอนแรกสั่งข้าวไว้คือหนูอยากกินข้าวมากตอนแรกแล้วคือกลับมาเป็นฟีลแบบไว้ก่อนแล้วกันนะแม่ตอนแรกไปถึงบ้านแม่ใช่ไหมเป็นถึงบ้านเพื่อนแม่ก็เขาก็บอกว่ากินข้าวไหมลูกแบบทำไมดูแบบเป็นแบบนั้นล่ะคือเดินมาอย่างสวัสดีค่ะเขาก็บอกว่ากินข้าวมันไก่ไหมแล้วนายกก็เฮ้ยมีข้าวมันไก่แล้วขอกินได้ไหมแบบก็กินแล้วกินข้าวมันไก่ไปติดหนึ่งแล้วเสร็จกลัวนายกอยากทำแล้วแบบไม่อยากไปรบกวนเขานานเพราะว่าคุณป้าก็แบบต้องพักผ่อนเนาะก็เลยแบบแบบเรียบๆสอนหนูก็ได้นะอะไรเงี้ยหนูแบบถึงจะได้รีบกลับจะได้แบบทุกคนจะได้ไปพักผ่อนเสร็จปุ๊บมันก็รีบทำตุ๊ดกลับมาก็เย็นแหละกลับมาถึงปุ๊บลากตัวเองเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนชุดก่อนดีไหมนะโยโกะทำได้แค่เปลี่ยนกางเกงนอนแล้วแบบไม่ไหวแล้วผมก็คือโบ๊ะบอกว่าถอดกิ๊บออกจากหัวใช่ไหมแล้วก็ขักฟีหลับแล้วตื่นขึ้นมาพะวงตื่นขึ้นมาแบบเฮ้ยไม่ได้ไลฟ์เลยแล้วแฟนคลับรอหรือเปล่าก็เลยส่งสติกเกอร์ไปอันนึงใน Open Chat ว่าแบบรูปนอนทับเพราะว่ากลัวเขารอแบบไม่อยากให้เขาเป็นห่วงกันนานนะแต่ว่าจริงๆหนูพอหนูเพิ่งตื่นแล้วหนูเป็นภูมิแพ้มันก็เลยเป็นแบบนี้นะจริงหนูไม่ได้เป็นอะไรนะหนูแบบยังแข็งแรงอยู่จริงยังแข็งแรงมากแล้วก็ช่วงนี้น้อยไปมีเพื่อนมาแหละมีฟังอยู่ไหมฟังหนูอยู่ไหมทิ้งตาหรือเปล่ามีฟังก่อนมันไม่ฟังโอเคคือหนูไปมีแบบสังคมใหม่ๆคือเริ่มมาจากหนูไปถ่ายหนังเรื่องหนึ่งแบบก่อนหน้านี้ที่มันออกไปแล้วผลงานออกไปแล้วนะอันนี้ผลงานออกไปแล้วทุกคนฟังหนูดูปากหนูผลงานออกไปแล้วโอเคคือหนูไปรู้จักรุ่นพี่คนหนึ่งขออนุญาตค่ะชื่อพี่เอิร์ธกับพี่มินชี่ใช่ไหมคือพี่มินชี่หนูชอบเขามานานมากแล้วหนูก็เจอพี่เอิร์ธในกองแล้วหนูก็แฟนพี่มินชี่แล้วก็แบบรู้จักพี่เขาด้วยหนูเคยเห็นพี่เขาแล้วหนูก็เลยได้มีโอกาสแบบเล่นกับพี่เขาในกองเพราะว่าเป็นแก๊งเดียวกันในเรื่องแล้วเสร็จปุ๊บเหมือน
พี่ยศก็รู้เรื่องราวต่างๆมากมายในชีวิตหนูเพราะเขาก็เป็นเหมือนแบบรุ่นพี่ไม่กี่คนในชีวิตหนูเนาะแล้วเขาก็บอกว่าโยออกมาเจอบ้างออกมาเจอคนอื่นบ้างแล้วก็แบบว่าอ๋อได้พี่ไปไหนพี่เขาก็บอกว่าพี่อ่ะเปิดร้านใหม่แบบไม่รู้แกมาได้ไหมเพราะเขาไม่น่าเคยเห็นโยออกแบบคนรอบตัวโยไม่น่าเคยเห็นโยออกอ่ะแล้วโยก็เลยคิดว่าโอเคไปพี่แต่ว่าตอนแรกโยไม่รู้โยคิดว่าก็คงแบบไม่มีอะไรมั้งก็เลยไปแบบคงไม่มีแบบไม่มีอะไรที่มันจะต้องแบบไปหลายคนอ่ะแล้วเขาก็ถามว่าน้องมากี่คนน้องก็บอกว่าน้องไปคนเดียวพี่แบบน้องไม่รู้น้องจะชวนใครเพราะปกติน้องไม่ชวนหมายถึงว่าน้องไม่ออกอะเวลานั้นอะแต่ว่าน้องอะออกเพราะน้องรู้สึกแบบปลอดภัยแบบกับพี่ๆเขาพอไปปุ๊บไปนั่งคนเยอะมากแบบว่า น้องไม่รู้ว่าคนอื่นอะเขาไปกันเป็นแบบเป็นมีเพื่อนไปมีอะไรไป แล้ววันนั้นทุกคนถามน้องว่าน้องมาคนเดียวเหรอแล้วหนูก็ค่ะเขาบอกว่าประทับใจมากแล้วหนูก็แบบเอาเหรอ and then I just like walk to the party that I just like post on the story on that day ค่ะแล้วพอเข้าไปปุ๊บสิ่งแรกที่เห็นแล้วหนูทักคือหมาคือพี่อดาก็บอกว่าโยพี่จะพาไปเจอรุ่นพี่ที่แบบคนที่มาวันเนี้ยไว้ใจได้โยไม่ต้องกลัวแบบพี่ดูอยู่อะไรอย่างเงี้ยบอกว่าโยมีเพื่อนได้นะรู้ยังแบบโยคุยกับคนอื่นได้โยบอกว่าโยรู้พี่แบบโยแค่แบบกังวลนิดหน่อยแบบคนมันเยอะมากก็เดินตอกตามพี่เขาก็พาไปนั่งแบบโต๊ะข้างในสุดแบบhomeless นะคะชื่อร้าน homeless เขาเปิดแล้วนะคะมันจะมีโต๊ะสำหรับ introvert อยู่ข้างในเป็นโต๊ะแบบในสุดแล้วก็เป็นโต๊ะแบบหลบลงไปในกำแพงหน่อยๆอะไรเงี้ยไปนั่งตรงนั้นก็ไปเจอน้องๆวงน้องก็พี่สวัสดีค่ะนั่งแบบคุยกันน่ารักมากสักพักก็เจอพี่ๆดารานักร้องแล้วก็พี่ๆยูทูบเบอร์ท่านอื่นนั่งอยู่แล้วในวันนั้นท่านนี้เราก็หันมาทีละคนน้องมาคนเดียวเหรอคะแล้วก็ค่ะมันแปลกเหรอคะเขาบอกว่าเปล่าแบบแค่แบบน้องดูแบบดูเป็นเด็กใส่ฮูดดี้แล้วก็นั่งอยู่แบบนี้นั่งอยู่แบบนี้ค่ะแล้วเสร็จปุ๊บทีเนี้ยคือน้องชอบพี่วุ้นใช่ไหมแบบชอบพี่วุ้นมากแล้วพี่อยู่ดีอ๋อใช่หนูนั่งข้างพี่ส้มพี่ส้มจะปล่อยเพลงนะคะวันที่15นี้อย่าลืมไปฟังนะคะแบบมันจะ perfect มากเลิศมากหนูก็นั่งข้างพี่ส้มอยู่ แล้วอยู่ดีพี่วุ้นก็เดินเข้ามาคือจังหวะที่พี่วุ้นเดินเข้ามาหนูเงยหน้าหนูเงี้ยสวยมากแบบพี่วุ้นสวยมากแล้วหนูก็ไม่ได้ทักเขานะหนูก็แบบสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาหันมามองหนูว่าสวัสดีค่ะหนูก็นั่งเงียบๆหนูก็อุตส่าห์นั่งเงียบๆแล้วพี่เดินเข้ามาแล้วพี่พูดว่าอ้าวน้องนี่ไงพี่วุ้นน้องชอบไม่ใช่หรอแล้วพูดต่อหน้าเขาแล้วพี่วุ้นหลังจากที่ได้ยินสิ่งนั้นว่าน้องชอบเขาแต่ว่าน้องไม่กล้าแบบคือน้องไม่กล้าเข้าหาเขาคือน้องได้แค่นั่งมองเฉยๆเงียบๆแล้วก็มองเฉยๆแล้วพี่วุ้นก็เดินเข้ามาแล้วพี่วุ้นพูดอะไรกับพี่วุ้นก็ไม่รู้แล้วพี่วุ้นก็เดินเข้ามาใช่ไหมแล้วพี่วุ้นก็มานั่งอยู่ข้างๆแบบสลับที่กับพี่ส้มแบบแป๊บหนึ่งแล้วพี่วุ้นก็เดินมาแบบเอามาจับหน้าแบบเนี้ยแล้วก็แบบพี่ดูสไตล์แล้วพี่คือแบบเหมือนตอนนั้นจะแบบให้ตายเหอะแบบพี่อย่ายุ่งกับหนูคือเหมือนแบบมันเขินมากแล้วเสร็จปุ๊บทีเนี้ยแบบอยู่ดีพี่เขาก็พูดว่าเหนื่อยไหมแบบขอกอดหน่อยได้ไหมแล้วก็แบบฮะพี่หนูหายใจไม่ออกแล้วเขาก็ขอกอดแล้วหนูก็แบบมองตาเขาแป๊บนึงแล้วตอนมองตาเขาเหมือนเขาก็แบบว่าเล่าให้ฟังได้ไหมมีอะไรเล่าให้ฟังได้ไหมแล้วก็แบบร้องไห้คือเราชอบเขามากเลยแล้วเราหายใจไม่ออกมันตื่นเต้นด้วยแล้วแบบเขาจะมีพลังที่เวลาเรามองตาเขาใช่ปะเราจะรู้สึกถึงความแบบเป็นห่วงความเป็นไม่บันไดคือพี่แพทนั่งอยู่ตรงข้ามนะคะพี่แพทน่ารักมากเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีหลังแป๊บนึงคือ
พี่อุ่นก็สอนแบบเรื่องราวต่างๆมากมาย แล้วพี่อุ่นก็แบบว่า ไม่รู้อะแต่ว่าคุณดีจัดเลยอะแบบเหมือนก้อนความสุขเดินได้เอาจริงคนที่เจอวันนั้นอะเหมือนก้อนความสุขเดินได้อะแล้วพี่อุ่นก็แบบกอดเลยอะแล้วก็ทุกครั้งคือด้วยความที่พี่อุ่นเป็นพี่อุ่นเนอะแล้วคนก็จะทักแบบพี่เขาเยอะอะทุกครั้งที่มีคนมาทักอะแล้วพี่อุ่นคุยกับน้องโยอยู่ใช่ไหมพี่อุ่นจะจับมือโยไว้แน่นๆเพื่อบอกเราว่าแบบไม่ได้ทิ้งนะแบบหันไปคุยกับคนอื่นแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันแบบบีบอะจะบีบไว้อย่างเงี้ยแล้วแบบเพื่อแบบอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นความอบอุ่นที่แบบมือก็นิ่มหน้าก็สวยกลิ่นตัวหอมมากคือแบบว้าวอะแล้วเราคุยกับโยอะพี่แพทก็คือป้อนข้าวพี่อุ่นใช่ไหมเราเวลาพี่อุ่นไปร้องเพลงอะพี่แพทก็คือไปยืนติดขอบเวทีแล้วก็แบบถ่ายวิดีโออย่างเงี้ยแล้วก็เอ็นเกตหนึ่งสิ่งที่เราเคยเห็นในคลิปพี่เขาแต่ยังเห็นกับตาว่าแบบอะไรวะทำไมมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบเฮลตี้ขนาดนี้คือแบบเห็นเราอยู่แล้วรู้สึกแบบบ้านะให้มันนั่งเป็นหนูนี่ล่ะตรงนั้นน่ะคือหนูแบบพี่รักกันได้เลยค่ะได้หนูนั่งตรงนี้เองแล้วพี่อุ่นเขาก็แบบสอนนู่นนั่นแล้วก็ร้องไห้เลยพี่อุ่นก็กอดหนูแบบเยอะมากแล้วคนตรงนั้นน่ะก็เจอแบบพี่ฟาโรสใช่ไหมพี่ฟาโรสก็เป็นผู้ใหญ่ที่อบอุ่นมากแบบอบอุ่นมากแล้วพี่ฟาโรสก็หันมาแล้วก็แบบพี่เป็นกำลังใจให้นะอย่างเงี้ยแบบเขาก็แบบพูดแล้วก็แบบอะไรวะทำไมคนตรงนี้น่ารักมากถัดจากพี่อุ่นเพราะว่าพี่อุ่นเขาแบบสาวสังคมนิดนึงเขาก็จะแบบไปแบบคนทักเขาก็ต้องแบบไปคุยด้วยอย่างเงี้ยได้ดีพี่ส้มมาลีก็เดินมาตอกมานั่งกับน้องแล้วก็แบบอยู่ดีก็จับตรงมือน้องจับที่ตักน้องแล้วก็แบบโยแบบพี่อยากจะบอกว่าแบบพี่เป็นกำลังใจให้นะอะไรเงี้ยแล้วแบบพี่เขามองตาโยอะตาเขาเหมือนแววตาที่เขามองโยอะเหมือนแววตาที่พี่อุ่นมองโยมากเป็นแววตาที่แบบเขาเป็นห่วงเขาเข้าใจเขาผ่านมาแล้วแล้วเขาก็มีความอบอุ่นที่แบบบอกแล้วว่ามันจะไม่เป็นไรทุกอย่างจะโอเคอะคือแบบแล้วก็บอกว่าเฮ้ยพลังงานอะไรวะแบบว่าพี่มินชี่พี่เอิร์ดอะเดินมาเช็คโยทุก5 ทีว่าน้องโอเคไหมฟีลเหมือนพ่อกับแม่ที่แบบเช็คน้องที่อยู่ในงานนั้นว่าแบบน้องโอเคไหมอะนี่น้องผมนะนี่น้องผมอะไรอย่างเงี้ยแบบชี้แบบนี่น้องผมเป็นคนน่ารักแต่ว่าไม่ค่อยออกมาเจอผู้คนแล้วพี่ตู่เจอพี่ตู่ด้วยพี่ตู่ก็สวยมากพี่ตู่ก็แบบก็เล่นด้วยอ่ะแต่ว่าตอนนั้นนั่งกับพี่ส้มซะเยอะใช่แล้วทุกคนหนูฝากจริงนะถ้าสมมติว่าวันที่15พี่ส้มปล่อยเพลงทุกคนแบบฝากแชร์เพลงพี่ส้มด้วยนะแบบเขาตั้งใจมากแบบตั้งแต่คุยกับเขาอะแล้วก็รู้ว่าเขาตั้งใจมากแล้วเขาเป็นศิลปินที่สามารถแบบแสดงความรู้สึกได้แบบได้ดีมากอะแต่ว่าทุกคนไปคอมเมนต์เยอะๆนะแล้วก็ไปฟังด้วยนะหนูเชื่อว่าทุกคนฟังอยู่แล้วแหละเพราะว่าเพลงคอมเมนต์นั่นแหละแต่ว่าแบบอยากให้ทุกคนแบบให้กำลังใจพี่ส้มเยอะๆนะคะเขาใกล้ออกเพลงแล้วอย่าลืมไปดูนะแล้วอ๋อใช่แล้วก็พี่เอิร์ธก็พาไปเจอพี่เติร์ดเทพลีลาใช่ไหมหนูก็ยืนแบบสวัสดีค่ะพี่ตอนแรกไม่กล้าลูกเลยพี่เอิร์ธก็บอกว่าย่อลูกออกมาน้องพี่ลูกออกมาโยก็แบบเดินออกไปแล้วก็แบบสวัสดีค่ะพี่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรนะแบบเดี๋ยวพี่เล่นด้วยให้พี่เป็นเพื่อนอีกคนนะแบบพี่ตัวใจดีมากแบบใจดีมากอ่ะคือแบบพี่ขอบคุณนะที่เก็บไปเลี้ยงแล้วแต่พี่เขาก็พูดว่าเข้ามาเป็นไงบ้างสนุกไหมแล้วหนูไม่รู้จะตอบอะไรอ่ะหนูตื่นเต้นเกินอ่ะหนูก็เลยพูดว่าหนูเจอหมาค่ะคือน้องหมาที่หนูเจอคือน้องเบต้าแห่งกูต้าสตอรี่อยู่ข้างหน้าร้านสิ่งแรกที่อยู่ในหัวโยตอนตื่นเต้นแล้วพูดออกมาคือหนูอยากคุยกับหมาค่ะแล้วเขาก็พูดว่าคือพี่เตอร์ดก็เป็นพลังงานที่ไม่ได้กระตกกระตากอ่ะเขาก็จะมองเราด้วยความเอ็นดูแล้วก็พูดว่าอยากไปเล่นไหมเดี๋ยวพี่พาไปแล้วแบบทำไมแบบทุกคนอบอุ่นจังเลยแล้วหนูก็เดินตามเขาไปนะคนก็เยอะมากแล้วหนูก็เดินก้มหน้าอยู่ท่านี้แล้วก็ตักไปเขาก็เดินเข้าไปแล้วก็ไปหาพี่ส้มหนูก็สวัสดีค่ะก็สวัสดีพี่เขาก็บอกว่าน้องอยากเล่นกับหมาเขาก็บอกว่าเล่นได้เลยนะน้องเล่นได้หนูก็แบบว่าทำไมทุกคนถึงแบบเป็นพลังงานนี้แบบพลังงานใจดีอ่ะแล้วก็ขอบคุณค่ะพี่
แล้วหนูก็ไปคุยกับหมาหนูไปคุยกับเบต้าหนูก็แบบว่าขอบคุณนะแล้วก็เชื่อปะตั้งแต่คืนนั้นที่กลับมาปกติเป็นคนที่ถ้าไปเที่ยวข้างนอกจะแบบจะเหนื่อยมากจะเดรนชีวิตแบบพลังงานหายจะซึมแต่ว่าวันนั้นที่กลับมากล้าพูดว่าแบบเป็นเด็กผู้หญิงที่ถูกห้อมล้อมด้วยความสุขจริงๆสุดยอดมากแบบตั้งแต่วันนั้นนะแล้วก็มีเพื่อนเป็นเบต้าด้วยแล้วก็เจอพี่ๆทุกคนคือรู้สึกได้เลยว่าแล้วพี่ๆเขาก็พูดว่าเหมือนแบบแบบมีอะไรก็ทักมานะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบไว้แบบออกมากินข้าวกันอีกไว้จะชวนมาอีกก็บอกว่าขอบคุณที่เก็บยกไปเลี้ยงนะคะแล้วพี่เขาก็อบอุ่นแล้วก็ใจดีรู้สึกโดนหุ้มหัวใจไว้มากรู้สึกใจถูกฟูด้วยแสงแห่งความสุขตั้งแต่วันนั้นกลับมาเชื่อป่ะไม่มีความเศร้าเลยแบบว่าไม่มีเศร้าไม่มีเครียดไม่มีอะไรเลยคิดแค่ว่าแบบทำไมมีความสุขจังวะทำไมเกิดมาแล้วโชคดีแล้วเจอแต่คนดีๆขนาดนี้ทำไมมีความสุขขนาดนี้นะมันมีความสุขมากจริงต้องขอบคุณพี่เอิร์ธมากที่แบบที่แบบเอาหนูออกไปได้คือเอาหนูออกไปตรงนั้นคือหนูแบบว่าถ้าเป็นปกติหนูคงไม่ไปหนูคงแบบหนูขออยู่คนเดียวหนูอยากเล่นคนเดียวแต่ว่าแบบเพราะว่าเป็นพี่เอิร์ธเปิดร้านก็เลยแบบไปพี่โอ๊ตก็เปิดร้านแบบจริงๆมีหุ้นส่วนหลายคนนะคะทุกคนแล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูมีความสุขมากแบบมากจริงๆแล้วหนูก็เลยได้รู้ว่าโอเคที่แบบน้องๆเคยพูดกับหนูว่าแบบท้องฟ้าเนาะไอ้จิ๋วอะไรเงี้ยก็บอกว่าพี่ออกไปข้างนอกบ้างเถอะแล้วหนูก็งงว่าแฟนคลับก็ดูเป็นห่วงหนูที่หนูไม่ออกไปข้างนอกหนูก็ได้รู้ว่าออกไปข้างนอกแล้วมีเพื่อนที่ดีมันเป็นแบบนี้เหรอคือไม่ทราบเลยจริงๆแล้วก็เลยตอนนี้ก็มีเพื่อนเต็มเลยค่ะแบบว่าได้รู้ว่าการออกไปข้างนอกก็มีอย่างนะถ้าเราเจอคนที่แบบ energy match กับเราทุกคนวันนั้นนั่งให้กำลังใจกันไปกันมาแบบพี่ส้มก็ให้กำลังใจนายกก็ให้กำลังใจพี่ส้มแบบให้กำลังใจทุกคนแล้วทุกคนก็ให้กำลังใจเราก็แบบขอบคุณนะมันเป็นสังคมอะไรครับเนี่ยแบบดีมากเลยนั่นแหละแค่อยากแชร์ให้ฟังช่วงนี้เจอคนแบบน่ารักเยอะมากเลยแล้วก็แล้วก็มีพี่ลูกนัดก็แบบว่ามาก็มาเล่นด้วยอะไรแบบนี้แบบทุกคนแบบช่วยใจดีกับพี่เขาหน่อยนะเขาใจดีกับโยมมากจริงแบบว่าไม่มั่นใจว่าทุกคนแบบไปได้ยินอะไรมาหรือผิดปกติอะไรแต่ว่าตั้งแต่อยู่กับโยเขาน่ารักกับโยมากเลยนะแบบใจดีกับเขาหน่อยนะแล้วรู้นะว่าพี่ฟังอยู่รู้นะว่าพี่ดูหนูอยู่ใช่ไหมล่ะแบบพี่เขาก็โยไม่ต้องพูดถึงพี่ก็ได้แบบโยจะได้ไม่โดนอะไรเงี้ยแต่โยแค่รู้สึกว่าแล้วทำไมโยจะไม่พูดกับคนที่เขาทำดีกับโยแบบทำไมโยต้องแบบทำไมโยจะต้องไม่พูดถึงคนที่เขาใจดีกับโยเข้าใจฟีลปะคือแบบว่าทำไมกันล่ะทำไมเนาะคือก็เขาแบบเขาใจดีกับโยแล้วก็คือโยก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนรู้จักเขาแบบด้วยตัวเองนะคะแบบไม่อยากให้ไปฟังโดยที่ไม่มีหลักฐานไม่มีเหตุผลเพราะว่าคนที่โดนแบบนั้นมันรู้สึกแบบมันน่าจะอึดอัดน่าดูซึ่งแบบเขาดีกับโยก็ดีแล้วไม่ใช่หรอแบบตั้งแต่โยอยู่เข้ามาก็มีแต่คำพูดดีๆที่เขาพูดให้ที่เขาสอนโยหรือให้กำลังใจโยหรือว่าแบบคือเขาก็คอยคุยเล่นกับโยทุกคน เพราะฉะนั้นก็ฝากใจดีกับทุกๆคนด้วยนะเพราะว่าแบบก็ไม่ได้มีใครเพอร์เฟกต์ตั้งแต่เกิดแต่ก็เช่นกันไม่ได้มีใครตั้งใจจะทำร้ายใครหรอกแบบคนบ้าเล่นให้ตัวเอง เพราะฉะนั้นเราก็ให้โอกาสทุกๆคนหน่อยนะเนาะแบบไม่เป็นไรเลยทุกคนแบบโอเคทุกคนโอเคเนาะซึ่งโยทราบดีว่าทุกคนเป็นเด็กใจดีใช่ไหมล่ะนะแต่ว่าขอบคุณมากเลยนะที่เป็นห่วงเขาก็แค่อยากจะบอกว่าเขาโดนเลี้ยงดูโดยพี่ๆทุกคนรอบตัวตอนนี้มาอย่างดีมากๆทุกคนแบบทุกคนปกป้องเขาได้ดีแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาแล้วเขาก็อยากเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนได้ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็
อย่าลืมนะคะฝากทุกคนส่งกำลังใจให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคร้ายต่างๆด้วยขอให้ผ่านมาได้ด้วยดีขอให้โยบี้สุขภาพแข็งแรงอยู่กับโยเปนานๆขอให้พี่ๆรอบตัวโยขอให้พี่ๆทุกคนมีความสุขนะคะอย่าลืมสวดมนต์นะคะแล้วเรามามีความสุขไปด้วยกันนะโอเคไหมบ๊ายบายใจดีกับทุกคนเยอะๆนะคะวันนี้ไปทำงานมาไม่ได้แต่งหน้าเองบ๊ายบาย